วัสดีครับครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำ7ต้นไม้ไม่ผัดใบให้ร่มเงานะครับไม้ไม่ผัดใบเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับต้นไม้ที่ไม่ผัดใบกันนะครับต้นไม้ที่ไม่ผัดใบหมายถึงนะครับต้นไม้ที่ไม่ทิ้งใบทั้งหมดจนหมดนะครับไม้ผัดใบนะครับก็คือไม้ที่ทิ้งใบทั้งหมดจนหมดต้นนะครับแล้วออกดอกยกตัวอย่างง่ายๆครับต้นไม้ผัดใบนะครับก็คือต้นคุนหรือราชพฤกษ์นะครับที่เราเห็นดอกเหลืองอร่ามเลยนะครับเต็มต้นนะครับอันนั้นคือไม้ผัดใบนะครับคือจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับแต่ต้นไม้ที่จะมาแนะนำในวันนี้คือต้นไม้ที่ไม่ผัดใบหมายความว่าต้นไม้7ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่ไม่ทิ้งใบทั้งต้นพูดง่ายๆก็คือใบไม่ร่วงเยอะนะครับผมไม่มีใบร่วงเยอะจนต้องกวาดทุกวันเป็นกระสอบนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับธรรมชาติแล้วต้นไม้นะครับเขาจะผลัดใบทิ้งใบเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วของเขานะครับคือใบแก่ก็หล่นไปใบใหม่ก็ขึ้นมานะครับคือทดแทนกันไปนะครับจะไม่ทิ้งใบทั้งต้นวันนี้เลยจะมาแนะนำต้นไม้ที่ไม่ผัดใบนะครับสำหรับท่านที่อยากปลูกต้นไม้ที่บ้านเพื่อให้ร่มเงาบางแสงแดดแต่ไม่ต้องการต้นไม้ที่ใบร่วงเยอะๆกวาดเป็นกระสอบนะครับทิ้งใบเยอะๆปลิวไปลงบ้านเพื่อนบ้านเป็นสาเหตุที่ต้องมาทะเลาะกันเพราะว่าปลูกต้นไม้ใกล้บ้านชิดติดกันแล้วก็ใบก็ไปร่วงลงบ้านเพื่อนบ้านทำให้มีปัญหากันนะครับต้นไม้ที่ไม่ผัดใบทั้ง7ชนิดมีอะไรบ้างไปดูกันครับผมชนิดที่1ก็คือต้นพิกุลนะครับพิกุลเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับผมนะครับแต่เป็นไม้ยืนต้นที่โตช้านะครับถ้าใครเอามาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กเขาจะโตช้าหน่อยนะครับทรงพุ่มแน่นทึบดีนะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับผมต้นพิกุลนะครับที่สำคัญรากของเขาก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับผมทรงพุ่มจะเป็นทรงกลมนะครับแตกออกมาด้านข้างนะครับให้ร่มเงาได้ดีนะครับผมใบเล็กๆนะครับผมที่สำคัญดอกของเขากลิ่นหอมนะครับพิกุลนะครับเขาจะมีดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับดอกของเขาจะออกอยู่ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับผมเพราะที่บ้านผมก็ปลูกเหมือนกันครับดอกหอมดีนะครับแต่ที่สำคัญคือหากใครต้องการที่อยากได้ร่มเงาเร็วๆนะครับก็เอาต้นที่มีไซส์ใหญ่ไซส์ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับมาปลูกที่บ้านนะครับอาจจะลำต้นประมาณ 2-3 นิ้วสูงประมาณ2 เมตรกว่า3 เมตรนะครับเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ล้อมนะครับไม้ล้อมก็คือเป็นไม้นิ้วนะครับขนาด 2-3 นิ้วพวกนี้ครับเขาจะมีล้อมมาขายอยู่นะครับจะได้ทำให้เราได้ร่มเงาได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าใครปลูกไม้ชนิดนี้นะครับทำใจไว้เลยครับเขาเป็นไม้ที่โตช้าหน่อยนะครับผมแต่ทรงพุ่มแน่นสวยนะครับถ้าท่านปลูกไปแล้วไม่ผิดหวังต้นนี้นะครับผมต้นต่อมาครับต้นบุญนาคนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่แต่ก็ใหญ่ไม่มากนะครับก็ใช้เวลาโตก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยในช่วงระยะแรกนะครับต้นบุญนาคจะมีจำหน่ายเป็นไม้นิ้วเหมือนกันนะครับเขาจะล้อมมาขายต้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-3 นิ้วสูงทรงพุ่มเขาจะเป็นทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับมันจะสูงประมาณ 3-4 เมตรเลยนะครับเวลาเขาเอามาขายนะครับทรงพุ่มเขาก็แน่นทึบดีใบเล็กเรียวยาวนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ผัดใบนะครับใครที่เอาไปปลูกบางแสงแดดนะครับสำหรับบ้านที่พื้นที่ค่อนข้างจำกัดไม่กว้างมากด้านข้างนะครับของตัวบ้านหรือตรงบริเวณที่เราจะปลูกมีแสงแดดส่องเข้านะครับระยะห่างตัวบ้านจากแนวรั้วประมาณ 3-4 เมตรนี่ปลูกได้สบายเลยนะครับต้นบุญนาคนะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับ
แล้วก็ทรงพุ่มแน่นทึบดีนะครับที่สำคัญดอกของเขาครับหากเราเดินผ่านผิวเผินอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆดอกมีกลิ่นหอมนะครับเวลาเด็ดมาดมกลิ่นหอมมากดอกสวยกลีบดอกสีขาวตรงกลางจะออกสีเหลืองๆส้มๆดอกบุญนาคจะคล้ายๆกับดอกไข่ดาวถ้ามองแบบผิวเผินนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ผลัดใบขนาดของรากก็ไม่ใหญ่มากนะครับแนะนำอีกหนึ่งต้นที่ปลูกในบ้านได้นะครับผมต้นต่อมาครับต้นชนิดที่3คือต้นอโศกน้ำต้นอโศกน้ำนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่เหมือนกันนะครับผมเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มแน่นหนาทึบนะครับทรงพุ่มเขาจะออกด้านข้างเขาจะกินพื้นที่ด้านข้างหน่อยนะครับเขาจะไม่เหมือนบุญนาคนะครับเขาจะแผ่กิ่งออกมาด้านข้างหน่อยนะครับหากว่าไปปลูกในพื้นที่ที่ดินค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับเขาจะแกนก็จะแตกออกด้านข้างจะแผ่ออกด้านข้างเยอะกว่าที่จะสูงขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ถ้าหากเป็นดินแบบร่วนดีๆนะครับก็จะเป็นทรงพุ่มออกทั้งด้านข้างนะครับด้านกว้างนะครับออกมาด้านข้างนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับเป็นทรงพุ่มแบบทรงกลมสวยเลยนะครับทรงเหมือนครับเขากางร่มเลยนะครับสวยนะครับต้นอโศกน้ำนะครับดอกของเขาออกสีส้มๆแบบแรกๆก็ตอนบานมาแรกๆออกสีเหลืองๆเล็กๆนะครับพอบานมาออกสีส้มๆถ้าเดินผ่านๆก็ไม่มีกลิ่นนะครับแต่ถ้าเด็ดมาดมกลิ่นหอมนะครับต้นอโศกน้ำนะครับอโศกน้ำก็มีหลายสีนะครับอโศกน้ำสีเหลืองสีแดงสีส้มนะครับผมแล้วแต่คนจะนำมาปลูกนะครับแต่ที่บ้านผมนะครับผมปลูกอยู่คือต้นอโศกน้ำดอกออกสีส้มๆมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านที่ต้องการบังแสงแดดไม่ผิดหวังครับทรงพุ่มแน่นทึบดีนะครับการรดน้ำก็ปานกลางนะครับดินก็อย่าไปเป็นดินที่แข็งเกินไปเป็นดินลูกรังอย่างนี้นะครับขอให้เป็นดินแบบว่าถ้าเกิดว่าบ้านจัดสรรก็ขุดเอาดินลูกรังอะไรพวกนี้ออกไปก่อนก็ใส่ดินดีๆเติมเข้าไปนะครับรากเขาจะได้แทงได้เร็วนะครับก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่มาแนะนำนะครับผมต้นต่อมาชนิดที่4นะครับเป็นต้นไม้ตระกูลอโศกนะครับแต่เป็นต้นอโศกสปันนะครับต้นอโศกสปันเป็นต้นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางถึงใหญ่ไม้ชนิดนี้นะครับใบจะสวยนะครับเวลาแตกใบออกมาทีแรกบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นดอกนะครับออกมาย้อยเป็นยอดอ่อนๆย้อยลงมานะครับสวยครับทรงพุ่มก็แน่นทึบดีนะครับไม่ถึงกับกลมมากนะครับบังแสงแดดได้ดีเหมือนกันนะครับที่สำคัญรากของเขาก็ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่มีบ้านพื้นที่จำกัดนะครับผมแนะนำเลยนะครับเวลาปลูกอาจจะโตช้าหน่อยนะครับแต่ในทางตลาดนะครับการขายไม้ชนิดนี้อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับต้นอโศกสปันนะครับที่สำคัญดอกของเขาครับสวยมากครับสีออกแดงๆส้มๆนะครับย้อยออกมาเป็นกลมๆถ้ายิ่งออกเยอะจะยิ่งสวยครับดอกเขาใหญ่นะครับเท่ากับกำปั้นเลยนะครับดอกสวยมากเลยครับต้นอโศกสปันนะครับถ้าใครเห็นดอกนี่โอ้โหสวยมากดอกเขาก็จะออกในช่วงกุมภามีนาเมษาช่วงนี้ครับลักษณะดินก็ดินร่วนปนดินทรายดินร่วนปนดินเหนียวเล็กน้อยนะครับก็อยู่ได้น้ำก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะชอบน้ำหน่อยนะครับต้องหมั่นรดน้ำหน่อยเพราะว่ารากของเขาบางทีนะครับจะอยู่แบบผิวดินก็มีนะครับผิวเผินอยู่แบบเลื้อยบนผิวดินนะครับเวลาบ้านใครปลูกลองไปสังเกตดูจะเห็นรากเขาจะลอยอยู่ข้างบนก็มีนะครับไม้ชนิดนี้ค่อนข้างที่จะชอบน้ำหน่อยรดน้ำเยอะๆหน่อยนะครับแต่อย่าไปเป็นดินที่แบบระบายน้ำยากนะครับถ้ารดน้ำเยอะระบายน้ำยากก็อาจจะทำให้ระบบรากมีปัญหานะครับเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ยืนต้นที่ไม่ผลัดใบนะครับและที่สำคัญระบบรากก็ไม่ใหญ่มากไม่ไปทำลายโครงสร้างของตัวอาคารนะครับเป็นไม้ที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับซื้อหามาปลูกนะครับที่สำคัญดอกสวยไม่ผิดหวังนะครับต้นต่อมาชนิดที่5นะครับคือต้นอโศกระยะก็เป็นตระกูลอโศกเหมือนกันครับต้นอโศกระยะนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่โตช้าเหมือนกันนะครับบางพื้นที่ไม่แน่ใจว่าไปปลูกแล้วอาจจะโตเร็วไหมแต่ที่ผมประสบการณ์ได้เจอมานะครับก็เขาค่อนข้างที่จะโตช้าเหมือนกันถ้าดินดีหน่อยก็อาจจะโตเร็วนะครับเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มนะครับ
ไม่ถึงกระทึบมากนะครับพอดีนะครับและที่สำคัญนะครับไม้ชนิดนี้นะครับสามารถปลูกใกล้บริเวณบ้านนะครับสำหรับพื้นที่แคบได้นะเพราะว่าระบบรากไม่ใหญ่มากนะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างราคาจะแพงหน่อยนะครับในทางตลาดนะครับราคาหลายตังค์เลยครับถ้าต้นประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นนะครับประมาณ10 ถึง 10 นิ้วถึง20 นิ้วนะครับ10 นิ้วกว่าเนี่ยครับราคานี่หลายหมื่นบาทเลยนะครับเป็นต้นไม้ที่แพงดีไม่ดีเป็นต้นเป็นแสนเลยนะครับแค่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 กว่านิ้วเนี่ยนะครับเป็นแสนเลยนะครับเขาขายกันนะครับดอกเขาจะสวยนะครับถ้าคนปลูกและดูแลไม่เก่งมักจะตายง่ายเหมือนกันนะครับดอกของเขาเป็นสีแดงย้อยลงมานะครับโอ้โหเป็นพวงสวยเลยนะครับถ้าต้นที่สมบูรณ์เนี่ยรับแสงแดดดีๆถ้าดอกดกๆนะครับโอ้โหมองไปที่ต้นเขานะครับดอกย้อยลงมาเป็นสีแดงเป็นพวงโอ้โหสวยงามมากเลยต้นอโศกระยะถ้าใครปลูกไม่ผิดหวังต้นนี้นะครับไม่ผัดใบทรงพุ่มบังแสงแดดได้ดีนะครับทรงพุ่มก็จะเป็นทรงประมาณแบบไม่ใช่แบบเชิงทรงกระบอกก็เป็นทรงพุ่มที่แผ่ออกมาด้านข้างพอสมควรนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปด้านบนเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบบังแสงแดดได้ดีนะครับไม้ชนิดนี้นะครับและที่ไฮไลท์อย่างที่ผมบอกก็คือดอกเขาจะสวยงามมากเลยต้นอโศกระยะนะครับครับต้นที่6ได้แก่ต้นลำดวนนะครับผมลำดวนนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับผมมีใบเล็กเรียวยาวใบเขาก็จะสีเขียวเข้มนะครับทรงพุ่มนะครับแน่นทึบดีนะครับผมบังแสงแดดได้ดีเป็นไม้ยืนต้นที่นะครับระบบรากของเขาก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมและที่สำคัญเป็นไม้ไม่ผัดใบนะครับบางที่เอาไปปลูกอาจจะโตช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าโตแล้วทรงพุ่มเขาจะสวยมากบังแสงแดดได้ดีนะครับผมที่สำคัญดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับใครเคยกินขนมกลีบดอกลำดวนนะครับนั่นนะครับดอกกลีบลำดวนจะเป็นอย่างนั้นนะครับลำดวนนะครับดอกเขาจะบานออกมาเล็กๆนะครับสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับดอกลำดวนจะกลิ่นหอมมากครับหลังจากบานแล้วนะครับเขาจะร่วงลงหมดเลยนะครับในท้องตลาดก็จะมีจำหน่ายเป็นไม้นิ้วเหมือนกันนะครับหรือจะจำหน่ายเป็นต้นกล้านะครับผมถ้าใครอยากได้ต้นที่จะสูงบังแสงแดดได้เร็วก็ไปซื้อไม้ล้อมนะครับที่เขาจะมีขายจำหน่ายอยู่ไซส์ขนาดประมาณ2 ถึง 3 นิ้วสูงประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่า3 เมตรเนี่ยครับจะมีจำหน่ายอยู่นะครับลำดวนเป็นไม้ยืนต้นอีก1ชนิดครับที่แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากกวาดใบไม้เยอะๆนะครับลำดวนนะครับเหมาะมากครับเป็นไม้ยืนต้นที่นำมาจัดสวนบางแสงแดดนะครับโดยที่นะครับไม่ผลัดใบนะครับไม่ทิ้งใบเยอะๆมากวาดเป็นกระสอบนะครับผมต้นต่อมานะครับต้นสุดท้ายเลยนะครับต้นที่7ก็คือต้นมั่งมีนะครับมั่งมีนะครับเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มนะครับเหมือนทรงกลวยแผ่ออกมาด้านข้างนะครับผมใบก็จะเขียวเข้มเงาดีนะครับว่ากันว่านะครับเป็นไม้มงคลตามชื่อเขานะครับปลูกแล้วจะมั่งมีเงินทองมั่งมีสมบัตินะครับก็เป็นไม้อีก1ชนิดนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่มากนะครับลำต้นก็ขนาดใหญ่มีหลายไซส์นะครับที่ขุดขายทางตลาดบางทีมีต้นขนาดประมาณ30 นิ้ว40 นิ้วก็มีนะครับสูงขึ้นไปประมาณ10-15 เมตรเลยนะครับผมต้นมั่งมีนะครับแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับก็บังแสงแดดได้ดีที่สำคัญก็เป็นไม้อีก1ชนิดนะครับที่นะครับไม่ผัดใบไม่ไปทิ้งใบนะครับทำให้เราต้องมากวาดเป็นกระสอบโอ้โหเยอะแยะนะครับต้องมากวาดมาดูแลมากมายครับไม้ชนิดนี้เป็นไม้อีก1ชนิดที่ผมแนะนำสำหรับท่านที่ไม่ต้องการจะปลูกไม้ที่ทิ้งใบเยอะๆนะครับก็คือต้นมั่งมีนะครับและก็ที่สำคัญเป็นไม้มงคลนะครับชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะครับต้นมั่งมีนะครับผมไม้ชนิดนี้สำหรับคนที่บ้านพื้นที่แคบหน่อยนะครับผมก็แนะนำให้ปลูก
บริเวณพื้นที่ที่กว้างที่สุดของบ้านท่านนะครับเพราะว่าต้นนี้ถ้ามันโตจริงๆก็ลำต้นก็ใหญ่มากนะครับขนาดมันจะใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเวลาเขาขุดล้อมมาขายใบมันจะแตกช้าหน่อยมันจะไม่ค่อยมีใบเยอะเท่าไหร่นะครับเวลามาปลูกจากสวนแรกๆครับแต่ลำต้นมันจะใหญ่มากนะครับมีกิ่งลีลาสวยงามนะครับก็แนะนำอีกหนึ่งชนิดนะครับต้นมั่งมีนะครับแนะนำเอาไปปลูกที่บ้านนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านนะครับปลูกต้นไม้ไม่ผัดใบนะครับมีต้นไม้7ชนิดที่มาแนะนำในวันนี้นะครับผมวันนี้คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ